shit, and we just think whatever the fuck we gonna use. Grab a bunch of stupid shit, and we just think whatever the fuck we gonna use.เคยหากันโชคดีเด้อกับคนใหม่คนนั้นก็ยินดีนำถึงน้องเจ็บหลายบอกหัวใจมันทรมานแต่ก็ขอบคุณเด้อเรื่องราวที่พากันผ่านสิเก็บไปนานแสนนานอยู่ในส่วนลึกของหัวใจโอ้ดูแลตัวเองดีๆเดี๋ยวไปอยู่น้ำเขาโอ้คิดทอดเจ้าแต่กะคงเฮ็ดที่ยังบ่ได้น้องบ่เครียดบ่คงยังคงเป็นห่วงสุดหัวใจกันถ้าไอเลือกสิไปมีความสุขหลายน้องยินดีต้องกังวลคนมันยังคิดฮอดบ่ต้องเป็นห่วงยังอยู่มองเก่า
วัสดีค่ะ อันนี้เห็นลูกค้าสอบถามมาว่าไอชุดตัว power mix นะชุด 2x2 12 นิ้วที่มันจัดคู่กับ power mix ว่าต่อยังไงนะเดี๋ยวแอดมินจะมาต่อให้ดูว่าด้านหลังต่อยังไงเห็นด้านหลังมันจะมีสเปคคอน2รูนะคะตรงด้านขวาของเราอ่ะจะเป็นตัวเบสนะส่วนฝั่งด้านซ้ายจะเป็นเสียงกลางนะเสียงสายเบสพ่วงเข้าเบสนะคะนี่ส่วนสายเสียงกลางที่เราเสียบเราพ่วงเข้าเสียงกลางแบบนี้ส่วนที่เหลือเราก็พ่วงจากเสียงกลางใบนี้มาใส่ใบนี้นะคะก็คืออันนี้ก็คือเสียงกลางเราต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะตู้เบสก็เสียบจากเบสตัวนี้แล้วก็ไปหาตู้เบสใบนี้นะอันนี้คือเสร็จแล้วอันนี้คือด้านหน้าของตัว power mix นะที่จัดคู่กับชุด12 นิ้วเราเปิดเครื่องมากดคำว่าโหมดเป็น MODE ไหมโหมดเรากดครั้งหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวบลูทูธใช่ไหมอันนี้คือตัวบลูทูธเราต้องกดตัวนี้1 ครั้งเนี่ยการตั้งค่ามือถือของเราใช่ไหมอันนี้เรากดคำว่าบลูทูธแล้วก็เลื่อนดูอันนี้คือชื่อบลูทูธของเขานะ power mix ตัวนี้นะเรากดเข้าไปเราสังเกตดูถ้าเรากดเข้าไปเสร็จแล้วเห็นไหมตัวนี้มันก็จะเชื่อมต่อบลูทูธอันนี้ก็คือเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วเรามาเปิดบลูทูธได้เลยแล้วเลื่อนสไลด์2ตัวนี้ขึ้นยังไม่ดังเราต้องมาดูด้านบนเราเห็นวอลลุ่มด้านบนไหมวอลลุ่มมาเตอร์ก็คือตัวนี้เลยปุ่มควบคุมเสียงทั้งหมดตัวนี้ก็เป็น EQ เราสามารถปรับได้แล้วแต่เราว่าเราจะชอบเสียงแนวไหนเราสามารถปรับได้นะส่วนที่เห็นเยอะๆฝั่งนี้1 2 3 4ช่องอันนี้คือช่องของไมค์หมดเลยเนี่ยเราเสียบสมมุติว่าเราเสียบไมค์ตัวที่1แล้วก็ปรับช่องที่1นะคะส่วนเสียบช่องที่2ที่3ที่4เราก็ปรับตามช่องอย่างนี้ที่เขาบอกตัวเลขไว้แล้วก็ปรับแค่นี้เลยตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์ของไมค์ของเขาแค่นั้นเลยเราแก้ถ้าสมมติเราเปิดแค่เพลงแล้วบลูทูธเราเล่นแค่สไลด์ LR แล้วก็วอลลุ่มตัวข้างบนแค่ตัวนี้นะคะลองเล่นดูค่ะ